ย่างเป็นตัวร้านลาบสารคามขายทุกอย่างนี่ขายทุกอย่างเลยผมเคยมากินแล้วเนี่ยรอบหนึ่งตอน2 ปีที่แล้วนู่นร้านเนี้ยเคยมากินแล้วรอบหนึ่งแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวสั่งอาหารก่อนนะนี่บรรยากาศในบรรยากาศบ้านตัวอาหารมาแล้วนะครับนี่เราสั่งเบาๆตอนเที่ยงส้มตำปูปลาร้าตำซั่วแล้วก็น้ำโกรกแล้วก็นี่ทีเด็ดเลยปูเปี๊ยะดูปูเปี๊ยะสารคามมาดูไก่ย่างผมปูเปี๊ยะผมเดี๋ยวมาตั้งกล้องกินเลยนะครับมากินข้าวกันปูเปี๊ยะผมนะฮ้อนผมปีผมบำลังผมแซ่บผมนัวเลยพี่เปี๊ยะไก่ย่างเป็นตัวอันนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วทริปนครนายก2 วัน1 คืนไก่อร่อยย่างร้อนๆเลยแต่นุ่มเนาะตกกองใหญ่สายบัวผักถามอร่อยไหมกินได้กินได้ผมอำลำผม
บมากข้าวจัดเลยอย่างในร้านเนี่ยร้านลาบสารคามว่าอยู่ตรงไหน ยอดมะตูมยอดมะตูมน้ำตกเลยเป็นอะไรอิ่มแล้วพอเลย ร้านลาบสารคามอยู่ตรงนี้เลยหน้าทางเข้าวัดตะไคร้เลยหน้าโรงแรมที่ผมมานอนเมื่อคืนเนี่ยที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ พ่อเนี่ยเผ็ด ชิ้นใหญ่ ก็ต้องเอาใช่ไหมแต่ว่ากินคนจะกินเผ็ด ๆนี่เรียบร้อยเหลือไก่นะครับ เดี๋ยวห่อไก่กลับบ้านหมดแล้วแซ่บมาก อร่อยดูเคี้ยวขมนัวเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กลับบ้านได้บ๊ายบาย